beautiful. Hey! That's Ayos. Great ไอ job. ซิตี้ที่มาได้เป็น4เท่ากันแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นพี่บินกับพี่บินขอนำต่อ15-14 อืม ขึ้นวางไปได้ผลครับ5เท่ากัน Ang lindot nila dulo. 15-15. Hey! Let's go! Come on! Danny, to you. Number 2 na mag-serve ata. Right out. ตอนนี้ก็เป็น16เท่ากันแล้วนะครับเพราะว่า Tulo na ilang kuan ba? Service nga เสิร์ฟ error. ของฟิลิปปินส์นะครับก็เสิร์ฟล้นอยู่หลายลูกเลยนะครับ Yeah, Nice. Danny! That's it! วาง Go! บล็อกเบาๆขึ้นไป17-16ฟิลิปปินส์ครับได้ลูกนี้ไป Inaya lang, mulapas na muna ron. Yeah! Out. Take it. Let's go. One at a time. One at a time. Let's go here. 18-16 Tulo na lang. Last 3. Uy. Out. Yeah! Great serve, Sonny. Last 2, last 2. ครับเพลงเปลี่ยนครับต้นเกมกับท้ายเกมนี่หนังคนละม้วนครับ Score. ดูท้ายเกมนี่ใครมีเส้นยึดเล็กน้อย 19. Out. Yes. Last 1. เอาละฟิลิปปินส์ขึ้นเป็น20-16ครับต้นเซตเรานำประมาณ4แต้มโดยประมาณปลายเซต Last ที่ one นำ4แต้มตอนนี้เป็นเซตพอยต์เซตที่1 Okay. ฟิลิปปินส์ทำได้ครับ21-16ในเซตที่1ครับนำไปก่อน1-0เซตครับ 16-21. And on the first set, Team Philippines won Team Thailand by score 21-16.มาดูกันเซตที่2